บทที่ 91 โพธิสัตว์ท่านโพเชครับ เท่าที่ผมกำลังรับรู้ความทรงจำนี้อยู่ ยังไม่เห็นมีส่วนไหนเกี่ยวกับผมเลยครับ ผมตั้งคำถาม เกี่ยวสิ เกี่ยวโดยตรงเสียด้วย เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของภารกิจของเธอ มันคือที่มาของคำมั่นสัญญาที่เธอและเพื่อนๆของเธอได้ให้ไว้กับพระพุทธเจ้าต่อหน้ารูปธรรมชั้นสูงทุกคนและต่อหน้าพระเจ้าด้วยท่านโพเชตอบผมไม่เข้าใจครับหากท่านรู้อะไรมากกว่านี้ช่วยบอกมาให้หมดเลยได้ไหมครับผมพูดใจเย็นๆฉันต้องการจะบอกเธอทั้งหมดทีเดียวเหมือนกันแต่ระบบการรับรู้ของเธอยังอยู่บนพื้นฐานด้านเวลาและโลกมนุษย์ของเธอก็ยังอยู่บนข้อจำกัดด้านพื้นที่ซึ่งการจะให้เธอเข้าใจเรื่องราวใดๆฉันต้องค่อยๆเรียบเรียงให้เธอได้รับรู้ทีละขั้นทีละตอนเอาล่ะต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวของเธอและเพื่อนของเธอกันแล้วท่านโพเชเริ่มเกริ่นในช่วงบั้นปลายชีวิตของพระพุทธเจ้านี่เองที่เป็นช่วงเวลาที่เกี่ยวข้องกับพันธกิจของเธอและเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก 2,500 กว่าปีข้างหน้าหรือณเวลาปัจจุบันนี้ของเธอท่านโพเชเริ่มอธิบายเธอเคยสงสัยบ้างไหมว่าทั้งที่เธอคือผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้บรรลุสัจธรรมแล้วเป็นผู้ที่เข้าถึงสภาวะธรรมสูงสุดแล้วเป็นผู้ที่มีอำนาจสามารถควบคุมจิตหลังความตายว่าจะให้อยู่ในสภาวะใดก็ได้จะให้พ้นจากสนามแม่เหล็กโลกโดยไม่ต้องกลับมาเกิดอย่างไรก็ได้แต่ทำไมเธอยังต้องกลับมาเกิดเป็นเธอในภพชาติปัจจุบันนี้อีกท่านโพเชเริ่มด้วยการตั้งคำถามนั่นสิครับถ้าท่านไม่ชวนผมมารู้จักตัวผมในอดีตผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าผมเคยเป็นใครเคยเข้าถึงสภาวะแบบไหนมาแล้วและที่สำคัญได้รู้ว่าเคยเกิดร่วมกับสมัยพระพุทธเจ้าด้วยท่านพอจะบอกได้ไหมครับว่าเพราะอะไรผมถามเพราะว่านับจากภพชาติที่เธอเกิดเป็นอาชิตะนี้ตัวเธอจะมีสถานะใหม่ที่เรียกว่าโพธิสัตว์ขึ้นมาแทนนะสิท่านโพเชตอบโพธิสัตว์ที่ท่านเคยบอกผมแล้วใช่ไหมครับที่เป็นโพธิสัตว์กวนอิมหรือโพธิสัตว์พันมืออะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับทำไมท่านถึงบอกว่าผมมีสถานะเป็นโพธิสัตว์ล่ะมันมีอะไรเกี่ยวข้องกันไหมครับผมถามต่อที่เธอพูดมาทั้งหมดนั่นแหละคือสถานภาพของพวกเธอเลยท่านโพเชตอบท่านหมายความว่าอย่างไรครับผมถามใจเย็นๆอย่างที่ฉันบอกเธอไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์หรือในตำนานปรำปราต่างๆที่เธอเคยได้ยินได้ฟังมาทั้งหมดนั้นมักจะหลงเหลือความจริงเพียงแค่ 1-2% เธอยังจำได้ไหมเขาพูดจำได้ครับผมแค่สงสัยว่าโพธิสัตว์โดยเฉพาะโพธิสัตว์กวนอิมหรือโพธิสัตว์พันมือนั้นเกี่ยวอะไรกับผมเท่านั้นครับผมตั้งข้อสังเกตอันดับแรกฉันขออธิบายความหมายของคำว่าโพธิสัตว์ให้เธอเข้าใจก่อนคำนี้ประกอบด้วยคำสองคำคือคำว่าโพธิกับคำว่าสัตว์ซึ่งสองคำนี้มีความหมายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคือโพธิหมายถึงบรรลุรู้พ้นบริสุทธิ์ใสสะอาดอิสระส่วนคำว่าสัตว์นั้นหมายถึงประจำโลกทำหน้าที่ไม่อิสระและอื่นๆและในเมื่อนำคำสองคำนี้มารวมกันมันจึงมีความหมายใหม่ที่เธอเลือกเป็นอยู่ในขณะนี้คือเธอเคยบรรลุสัจธรรมสูงสุดมาแล้วเธอเคยรู้ในสิ่งที่มนุษย์ผู้พ้นจากวัฏสงสารสมควรจะต้องรู้มาแล้วเธอคือผู้ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ปราศจากเรื่องราวที่ติดค้างใดๆแล้วเธอคือผู้ที่มีอิสรภาพทางจิตวิญญาณแล้วแต่เธอเลือกที่จะอยู่ในวังวนแห่งการเวียนว่ายตายเกิดบนโลกใบนี้เธอเลือกที่จะกลับไปเกลือกกลั้วกับกองทุกข์กองกิเลสบนโลกอีก
ทำไมผมถึงเลือกทำเช่นนั้นล่ะครับผมถามต่อทันทีเรื่องนี้เธอเท่านั้นที่รู้ดีที่สุดฉันรู้เพียงแต่ว่าไม่ค่อยจะมีใครเลือกทำแบบนี้เพราะคนที่เลือกทำแบบนี้จะต้องเสียสละตัวเองให้จมดิ่งในกองปฏิกูลเป็นเวลานานเพื่อรอเวลาที่เหมาะสมท่านโพเชอธิบายอะไรคือเวลาที่เหมาะสมครับผมถามในสมัยพุทธกาลถึงแม้ว่าขณะนั้นโลกจะเริ่มหมุนเข้าสู่ความเสื่อมแล้วก็ตามคือมีผู้คนเป็นจำนวนมากที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนมาทำไมและไม่รู้จะกลับไปยังที่ตัวเองจากมาได้อย่างไรสภาพสังคมก็มีการเอารัดเอาเปรียบมีการแบ่งชนชั้นเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองเป็นชนชั้นพราหมณ์ปุโรหิตนักพรตนักบวชผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านวิชาความรู้และมีชนชั้นแรงงานทางทาสกรรมกรมีการทำร้ายทำลายกันมีการทำศึกสงครามเพื่อแย่งชิงดินแดนซึ่งกันและกันแต่ระดับทางพลังงานและทางกายภาพของโลกในเวลานั้นก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เลวร้ายนักวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นจึงไม่รุนแรงมากสภาพแวดล้อมยังไม่เสื่อมถึงขั้นล่มสลายซึ่งภารกิจของพระพุทธเจ้าก็สามารถบรรลุเป้าหมายที่เคยตั้งเจตจำนงไว้โดยใช้เวลาตลอด45ปีเพียรทำภารกิจนี้ตั้งแต่เช้าจรดค่ำโดยไม่มีวันหยุดแม้แต่วันเดียวจนสามารถทำให้ผู้คนพ้นจากความไม่รู้นี้ได้นับแสนนับล้านคนซึ่งหนึ่งในผู้ที่สามารถพ้นจากความไม่รู้ได้นั้นก็คือเธอและเพื่อนๆของเธอแต่สำหรับเจตจำนงของเธอนั้นที่จริงก็เป็นเจตจำนงเดียวกับพระพุทธเจ้าคือเธอจะต้องมาปลุกผู้คนให้ตื่นจากการหลับไหลมาบอกวิธีการเข้าถึงองค์ความรู้จากจักรวาลมาแก้ไขความเข้าใจผิดที่มักจะเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกในทุกยุคทุกสมัยแต่เนื่องจากช่วงเวลาที่เธอจะต้องมาดำเนินการนั้นคือช่วงเวลาแห่งความเสื่อมสูงสุดเป็นช่วงเวลาที่มีอันตรายมากที่สุดเป็นช่วงเวลาที่โลกเดินทางมาสู่ปากเหวที่หมิ่นเหม่เพราะเวลานี้เกือบทุกคนที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนโลกได้ปลดปล่อยพลังงานด้านตรงข้ามกับที่โลกต้องการออกมามากที่สุดสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่เต็มไปด้วยมลพิษสารเคมีสิ่งปลอมปนขยะปฏิกูลทางเทคโนโลยีที่อุดมไปด้วยคลื่นความถี่แปลกปลอมนานาชนิดทำให้เกิดสภาวะความวิปริตแปรปรวนของกลไกธรรมชาติโลกจึงเสียความสมดุลอย่างรุนแรงและจนจวนเจียนจะเกิดหายนะครั้งใหญ่ที่สุดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั่นคือแผ่นเปลือกโลกเกิดการยุบตัวอย่างรุนแรงเนื่องจากขาดคลื่นความถี่ด้านบวกที่จะไปมีปฏิกิริยากับก้อนธาตุออกซิเจนบริสุทธิ์ทำให้เกิดการระเบิดและกลายเป็นแรงขับดันใต้พื้นผิวโลกให้คงรูปนานเกินไปจนเกิดการพลิกกลับไปกลับมาของแกนโลกมีแผ่นดินแยกลาวาปะทุเป็นภูเขาไฟระเบิดจำนวนมากเป็นประวัติการณ์ท้องฟ้าทั่วทั้งโลกจะถูกปกคลุมด้วยละอองฝุ่นเท่าฐานภูเขาไฟอย่างหนาแน่นจนแสงไม่สามารถเล็ดลอดลงมาได้สัตว์น้อยใหญ่พืชพันธุ์ต่างๆตลอดจนมนุษย์จะล้มตายเป็นจำนวนมากถึงขั้นสูญพันธุ์ไปจากโลกเมื่อถึงเวลานั้นเวลาที่โลกไร้สิ่งมีชีวิตโลกก็ไม่สามารถหมุนรอบตัวเองได้อย่างปกติอีกต่อไปเมื่อโลกไม่สามารถหมุนรอบตัวเองได้ระบบการหมุนของสุริยะจักรวาลก็จะมีปัญหาเพราะโลกที่เปรียบเสมือนเป็นต้นกำเนิดพลังงานเกิดการเสียสมดุลอย่างรุนแรงซึ่งจะทำให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ระบบการหมุนของทั้งเอกภพก็จะมีการเคลื่อนตัวไปในทิศทางที่ไม่ปกติจะเกิดการชนกันระหว่างหมู่ดาวและการชนกันระหว่างดาราจักรรวมทั้งเกิดการหักเหของแกนกลางเอกภพหรือจุดที่เป็นหลุมดำจนทำให้ทุกอย่างถูกดูดกลืนแทนที่จะเกิดการหมุนวนอย่างสมดุลและนี่คือจุดจบของมหาจักรวาลหรือเอกภพอ้าวมันจะเป็นเช่นนั้นจริงๆหรือครับผมถาม
มันจะเป็นเช่นนั้นอย่างแน่นอนหากไม่มีใครทำอะไรสักอย่างซึ่งฉันและเหล่ารูปธรรมชั้นสูงจากทั่วทั้งจักรวาลไม่อาจจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นเด็ดขาดเพราะนั่นเท่ากับสรรพชีวิตทั่วทั้งเอกภพก็จะดับสูญไปด้วยดังนั้นพันธกิจของเธอในครั้งนี้จึงสำคัญมากสำหรับระดับจักรวาลเลยทีเดียวและมันก็จะประจวบเหมาะกับทั้งทางด้านพื้นที่และเวลาด้วยท่านโพเชพูดพันธกิจของผมเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่และเวลาอย่างไรครับผมถามทันที